ผู้เปิดคลิปแบบนี้มันก็เขินๆหน่อยแต่ว่ามีคนขอเข้ามาเยอะมากค่ะ จริงๆไม่ดีขนาดหรอกสักแบบ2-3 เมตรอะไรเงี้ยตั้งค่ากล้องถ่ายวิดีโอยังไงให้สามารถเอาไปย้อมสีได้แบบนี้ไปค่ะเวลาที่ทุกคนเห็นคลิปสีสวยๆอะไรเงี้ยคือมันผ่านการ color grade หรือว่าผ่านการย้อมสีมาแล้วเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะเอาไปย้อมสีเนี่ยเราก็ต้องตั้งค่ากล้องของเราให้ถ่ายคลิปสำหรับไปย้อมสีเหมือนกันกล้องที่เป็นกล้องประจำตัวของกิฟตอนนี้คือตัว Sony A7C Mark II กับเลนส์ตัวเดิม 35mm f1.4G Master ค่ะคือจริงๆก็มีกล้องตัวอื่นแล้วก็มีเลนส์ตัวอื่นแต่ว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่กิฟใช้บ่อยที่สุดแล้วอย่างถ้าใครมีโอกาสได้ดูคลิปญี่ปุ่นก็คือใช้แพ็คนี้เลยเรื่องการตั้งค่ากล้องเนี่ยกิฟคิดว่ามันสามารถเอาไปใช้ได้กับกล้อง Sony รุ่นใหม่ๆได้เกือบหมดแล้วแต่ถ้าเก่ามากอาจจะไม่ได้อย่าง A7C ตัวที่แล้วเนี่ยไม่ได้อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้กับแบรนด์อื่นได้แต่กิฟก็ไม่มั่นใจเหมือนกันลองดูคลิปมันอาจจะดูแบบน่าเบื่อนิดนึงนะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรนอกจากคลิปมากดกล้องให้ดูแต่ว่าก็หวังว่าจะมีประโยชน์เริ่มต้นเดี๋ยวเราไปเซตอัพกันก่อนไปที่เมนูค่ะเสร็จแล้วก็เลื่อนไปล่างสุดเลยที่เป็นรูปกระเป๋าเซตอัพไปที่ NTSC/PAL Selector NTSC กับ PAL เนี่ยมันเป็นเหมือนวิดีโอฟอร์แมตที่เขาใช้ในแต่ละประเทศเหล่านี้ใช้ NTSC ส่วนประเทศเหล่านี้รวมถึงประเทศไทยใช้ PAL หรือว่า PAL มันอ่านว่าอะไร PALเรียกเผาอาจจะดูดีกว่ากิฟอ่านแผวเพราะงั้นถ้าใครถ่ายที่ประเทศไทยก็คือตั้งค่าอันนี้ไว้ที่เผาแต่ต้องเตือนก่อนว่าเวลาเราสวิตช์ไปมาระหว่าง NTSC กับเผาเนี่ยมันจะฟอร์แมต SD card เราเพราะงั้นทำกับ SD card ที่ว่างนะคะเตือนด้วยความหวังดีเพราะว่าก็พลาดมาแล้วเหมือนกันเสร็จแล้วก็ไปที่เมนูแล้วก็มาที่ shooting ค่ะเสร็จแล้วก็ไปที่ image quality record file format พอกดเข้ามาที่ file format เนี่ยจะเห็นว่ามีหลายอันให้เลือกมากส่วนตัวกิฟใช้ตัว XAVC S 4K ค่ะที่ทุกคนเวลาดู YouTube กิฟแล้วมาสามารถกดได้แบบความละเอียดสูงๆเนี่ยก็เพราะว่ากิฟถ่าย 4K ตลอดค่ะมันมี 4K อันข้างบนแต่ว่าถ้าอธิบายแล้วมันจะยาวกิฟเองก็ไม่ได้เข้าใจ 100% หรอกแต่ว่ากิฟใช้อันนี้ขนาดไฟล์จะใหญ่นิดนึงแต่อีกอันเหมือนจะใหญ่กว่าเสร็จแล้วกลับออกมาไปที่ movie setting แล้วก็เลือกเฟรมเรทค่ะถ้าใครชอบฟีลแบบมูดหนังซินิเมติกอะไรเงี้ยก็คือเลือกที่ 25p บางคนชอบฟีลรายการทีวีอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะถ่ายที่ 30p หรือบางคนชอบภาพที่มันลื่นๆสมูทแบบในเกมอย่างเงี้ยก็อาจจะถ่ายแบบ 100p อะไรเงี้ยอันนี้คือแล้วแต่คนชอบจริงๆอย่างส่วนตัวกิ๊บไม่ค่อยชอบภาพที่มันเป็นเฟรมเรทสูงลื่นเหมือนในเกมเท่าไหร่แถมถ้าจะถ่ายแบบนั้นอะเราต้องใช้เรียกว่าอะไร SD card รุ่นอะไรสักอย่างอะที่กิฟไม่มีอะกิฟก็เลยไม่ได้ใช้อันต่อไปมันจะเป็นการตั้งค่าที่ทำให้ A7C2 สำหรับกิฟมันเจ๋งกว่า A7C รุ่นนี้แล้วกิฟจะเลือก Record Setting ที่ 10 บิตถ้าใครใช้กล้องรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะพบว่าไม่มี10 บิตให้เลือกมีแต่8 บิตใช่ไหมไอ้ความวิดีโอ10 บิตเนี่ยมันจะทำให้เรามีความยืดหยุ่นในการย้อมสีมากขึ้นสมมติใครถ่าย8 บิตแล้วเอาไปย้อมสีหนักมือมากๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการสีแยกเป็นชั้นๆแบบนี้เพราะว่าวิดีโอ8 บิตมันเหมือนมีจำนวนสีเท่าไหร่อะ10 ล้านกว่าสีมั้งแต่ว่าถ้าเป็นวิดีโอ10 บิตมันจะมีจำนวนสีเป็น1,000 ล้านสีเวลาเอาไปย้อมสีมันก็เลยจะยืดหยุ่นกว่าแล้วเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องถ่าย10 บิตทุกครั้งเพื่อนกิฟที่รับงานถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้10 บิตตลอดเพราะว่า10 บิตไฟล์มันใหญ่ถ้าใครต้องการงานเร็วๆงานไวๆประหยัดพื้นที่เนี่ย8 บิตก็อาจจะเหมาะกว่าแต่ว่ามันก็จะนั่นแหละย้อมสีไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ต่อไปที่สำคัญก็คือ shutter speed ค่ะอันนี้เป็นอะไรที่ดูออกง่ายที่สุดแล้วว่าคนไหนมือใหม่หรือคนไหนพอรู้เรื่องถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยอันนี้แยกง่ายมากเราต้องตั้ง shutter speed เป็น2เท่าของ frame rate ที่เราใช้ค่ะอย่างกิฟใช้ frame rate 25ใช่ไหม shutter speed กิฟจะต้องอยู่ที่1/50ตลอดเวลาไม่มีเปลี่ยนห้ามไปยุ่งกับมันเปลี่ยน shutter speed ได้ต่อเมื่อเราเปลี่ยน frame rate เหตุผลก็คือเวลามีการขยับอะไรในภาพเนี่ยมันจะได้ดูเป็นธรรมชาติมันไม่ได้ดูแบบเป็นแข็งกึกเห็นแล้วมันจะขัดตานิดนึงแต่ถ้าเอาลื่นๆก็คือต้องตั้ง shutter speed ให้มันเป็น2เท่าแต่ทีนี้ถ้าใครถ่ายข้างนอกตั้งค่า shutter speed 1/50ก็อาจจะพบว่ามันสว่างวาบเลยสิ่งที่ทำได้อย่างแรกก็คือปรับรูรับแสงค่ะหรือว่าปรับ f ถ้าเราหมุน f ให้เป็นตัวเลขที่เยอะขึ้นเนี่ยภาพมันก็จะเริ่มมืดลงแล้วแต่ข้อเสียก็คือเราจะไม่ได้ภาพแบบว่าละลายหลังสวยๆแล้วก็อาจจะเกิดอาการฝุ่นติดในวิดีโอกิฟก็เจอมาแล้วนั่งลบตาเหลือกเลยคือไม่แนะนำแล้วทำยังไงใส่ ND filter ค่ะ ND filter เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นแว่นกันแดดกิฟมี ND filter เดี๋ยวหยิบ ND แป๊บ ND filter มันก็มีทั้งแบบที่เป็นฟิกแบบนี้คือมีแยกเป็นเบอร์ๆไปกับแบบที่มันสามารถปรับความมืดความสว่างได้อันนี้คือ variable ND ตอนนี้สว่างนะมืดแล้วต้องปรับมืดแค่ไหนเดี๋ยวพูดกันในหัวข้อต่อไปที่กิ๊บรู้จัก ND filter และมี ND filter ใช้ได้เนี่ยต้องขอบคุณสปอนเซอร์วันนี้ค่ะก็คือร้านซูมคาเมรานั่นเองช่วงประมาณ2 ปีที่แล้วเนี่ยกิ๊บไม่รู้จักด้วยซ้ำว่า ND filter คืออะไรคือเห็นเป็นคนแบบใช้กล้องใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่ใช่คนแบบว่าเรียกว่าเป็นคนโลเทค
เรื่องเทคโนโลยีนี่ไม่ได้แบบว่าสันทัดขนาดนั้นเวลากิ๊บมีคำถามหรือไม่รู้หรือสับสนเรื่องอุปกรณ์เนี่ยกิ๊บก็จะปรึกษาร้านซูมคาเมล่าตลอดอย่างคลิปวันนี้ถ้ากิ๊บพูดอะไรแล้วไม่เข้าใจอ่ะก็คือไปถามร้านซูมคาเมล่าได้หรือจะไปดูรีวิวอุปกรณ์ในช่อง YouTube ของซูมคาเมล่าก็ได้เหมือนกันเวลาใครจะสั่งซื้อของในเว็บไซต์ซูมคาเมล่าเนี่ยเราก็จะแบบอยากได้ส่วนลดใช่ไหมที่หน้าเช็คเอาท์เนี่ยเขาจะมีศูนย์รวมส่วนลดหมายถึงว่าเราไม่ต้องจำโค้ดเองเรากดตรงเนี้ยเขาจะมีโค้ดทุกโค้ดที่เขามีอยู่ตอนนั้นให้เรากดเลือกส่วนลดได้เลยหรือถ้าใครไปซื้อของที่หน้าร้านเขาบอกเขาได้ค่ะว่ามาจากช่องกิฟลีเผื่อจะได้ส่วนลดหรือได้ของเล่นหรือของขวัญอะไรเล็กๆน้อยๆกิฟไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้เขาบ่อยพูดอย่างนี้ก็ลองดู ต่อไปเดี๋ยวเราไปปรับสีคลิปกันค่ะไปที่ exposure and color เสร็จแล้วไปที่เบอร์ 5 เลือก color and tone แล้วก็เลือก picture profile เลื่อนไปที่ pp10 ค่ะเสร็จแล้วเช็คให้ชัวร์ว่า gamma เนี่ยมันอยู่ที่ s log 3แล้วก็ color mode อยู่ที่ s cinetone ตะกี้ก็ไม่ได้ปรับอะไรแหละทิ้งไว้อย่างนี้แหละภาพที่ได้ก็จะเบนๆเทาๆจืดๆอย่างนี้แต่ว่านี่คือภาพที่จะเอาไปย้อมสีทีหลังสเต็ปต่อไปคือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องถ่ายคลิปให้มืดหรือว่าให้สว่างแค่ไหนเพราะว่าถ้ามืดไปเนี่ยคลิปของเรามันก็จะมี noise เยอะแต่ถ้าสว่างเกินไปมันก็จะกลายเป็นว่าขาวโบ๊ะอันนี้คือสิ่งที่ทำให้การถ่าย s log 3มันแอบยากนิดนึงคือกิ๊บเองก็เพิ่งใช้ s log ไม่นานมานี้เองก็เลยพูดตามตรงว่าก็ยังมีพลาดบ้างเหมือนกันแต่มันมีวิธีค่ะที่จะรู้ว่าแค่ไหนคือพอดีถ้าเกิดว่าใครภาษาถ่ายรูปอยู่แล้วก็อาจจะชินกับการถ่ายติดมืดแล้วมาดึงใช่ไหมมาดึงให้มันสว่างวิดีโอทำแบบนั้นไม่ได้วิดีโอนี่จะตรงข้ามค่ะวิดีโอคือเราต้องถ่ายติดสว่างแล้วมาดึงให้มืดลงมันจะมีอยู่ประมาณ3อย่างที่กิ๊บเอาไว้เช็คว่าคลิปสว่างไปหรือว่ามืดไปหรือเปล่าอันแรกก็คือซีบราหรือว่าม้าลายจะเป็นตัวบอกเราว่าจุดไหนของคลิปที่มันสว่างเกินและวิธีตั้งค่าคือไปที่เมนูค่ะเลื่อนลงมาที่ exposure and color เสร็จแล้วไปที่ Zebra Display เลือก Zebra Display on แล้วก็ไปที่ Zebra Level เสร็จแล้วเลื่อนไปล่างสุดค่ะตรงคำว่า C2 หรือว่า Custom Tool เลือก Lower Limit แล้วก็ตั้งค่าตัวเนี้ยที่94กิ๊บรู้สึกว่า94นี่น่าจะเซฟสุดเริ่มต้นเนี่ยกิ๊บก็จะตั้งให้มันสว่างที่สุดเลยคือให้มันมีม้าลายขึ้นมาพอมีม้าลายปั๊บกิ๊บก็ค่อยปรับให้มันมืดลงด้วย ND filter ด้วยรูรับแสงด้วยอะไรก็ได้ปรับให้มันมืดลงทีละนิดจนมันไม่มีม้าลายถือว่าใช้ได้แหละแต่ถ้ามันจะมีแบบม้าลายนิดๆหน่อยๆตรงโคมไฟตรงอะไรเงี้ยกิ๊บว่าก็ไม่เป็นไรนะวิธีที่2ที่กิ๊บใช้ก็คือดูฮิสโตแกรมค่ะฮิสโตแกรมคือไอ้กราฟตัวเนี้ยที่มันอยู่ขวามือเนี่ยกดที่คำว่า display เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นรูปนี้ขึ้นมาอันนี้คือฮิสโตแกรมถ้าเมื่อไหร่ที่กราฟมันเริ่มชิดไปทางขวาเนี่ยแปลว่าเริ่มสว่างเกินไปแล้ววิธีคือเหมือนเมื่อกี้เลยคือกิ๊บจะทำให้มันชิดขวาก่อนพอเห็นว่ามันชิดขวาแล้วก็ค่อยๆดึงกลับมาให้มันมาอยู่ตรงกลางถ้ามีอยู่ตรงกลางก็ใช้ได้แหละวิธีสุดท้ายคือดูที่ตัวเลขตรงนี้ค่ะกิ๊บไม่รู้มันคือตัวเลขอะไรแบบอะไรอะ exposure meter ป่ะ กิ๊บไม่รู้คืออะไรถ้าสว่างเกินเนี่ยมันจะเป็น+2แล้วก็พริบพอสว่างเกินกิ๊บว่าค่อยปรับให้มันมืดขึ้นจนเลข2หยุดกระพริบก็ใช้ได้แหละถ้ามันต่ำกว่าเลข2เนี่ยอาจจะมืดเกินกิ๊บจะใช้3อย่างนี้เป็นตัวเช็คร่วมกันว่าคลิปเราสว่างไปหรือว่ามืดไปหรือเปล่าทีนี้ถ้าใครไม่คุ้นกับ S log 3จะเห็นว่าคลิปมันเทามากมันเทาจนแบนแต่เลยมันเอาไปย้อมสีง่ายก็จริงแต่ว่าเวลาดูหลังกล้องเนี่ยมันดูยากกล้อง Sony เขาก็เลยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Gamma Assist หรือว่าเรียกว่าอะไรเป็นพรีวิวให้เราดูว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าย้อมสีคร่าวๆแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยวิธีตั้งก็คือไปที่ไหนลืม Gamma Display Assist Type วิธีตั้งก็คือไปที่เมนู Setup ค่ะแล้วเลื่อนลงไปที่เบอร์ 8 Display Option เลือก Gamma Display Assist On เสร็จแล้วก็ไปที่ Gamma Display Assist Type อันเนี้ยจะตั้งไว้ที่ Auto ก็ได้ค่ะกิ๊บก็ตั้งไว้ที่ Auto หรือจะไปอันที่2ก็ได้ S log 3แปลงเป็น709ได้เหมือนกันสีของภาพที่อยู่หลังกล้องมันก็จะดูเป็นภาพปกติแหละแต่เนี้ยคือแค่พรีวิวหมายความว่าเวลาเราเอาไฟล์ไปย้อมสีมันก็จะยังเป็น S log แบนๆย้อมสีง่ายๆเหมือนเดิมอีกอย่างก็คือเรื่อง White Balance ค่ะคือเวลาถ่ายรูปกิ๊บก็ชอบใช้ Auto White Balance แหละเพราะว่ามันก็ง่ายดีเวลาแสงมันส้มไปเวลาแสงมันฟ้าไปกล้องมันก็ปรับให้เราอัตโนมัติเลยแต่เวลาเป็นวิดีโอเนี่ยเราไม่อยากให้กล้องแก้สีให้เราค่ะเพราะว่าแสงมันอาจจะเปลี่ยนตอนไหนก็ได้และอยู่ๆกล้องอาจจะเปลี่ยนสีไปมาซึ่งมันแก้ตอนตัดต่อยากมากเพราะงั้นก็จะบอกว่าให้ใช้ค่าใดค่าหนึ่งไปเลยอย่าตั้งออโต้ไม่งั้นเราปวดหัวแน่นอนถ้าเป็นแสงธรรมชาติทั่วไปเนี่ยกิ๊บก็จะตั้งไว้ที่ 5,600K แต่ถ้าใครอยู่ในสภาพแสงอื่นๆก็จริงๆสามารถใช้ตารางนี้อ้างอิงได้เลยอีกอันที่กิ๊บจะชอบตั้งไว้คือเมนู FN ค่ะ FN มันจะเป็นปุ่มที่เหมือนเป็นคีย์ลัดให้เราเซตเมนูไว้ว่าอะไรที่เราใช้บ่อยๆวิธีตั้งก็คือไปที่ Setup Operation Customize FN Menu Setting
มันก็จะแยกเป็นหมวดถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโอให้เราส่วนใหญ่กิฟใส่ไว้เหมือนเดิมจะมีแค่เพิ่ม Zebra ขึ้นมาทั้ง2อันแล้วก็มีเพิ่ม Gamma Assist เข้าไปในวิดีโอกิฟจะได้สามารถเปิดปิด Zebra กับ Gamma Assist ได้ตลอดเวลาอีกเซตติ้งหนึ่งที่กิฟใช้ตามเพื่อนเพราะเพื่อนแนะนำมาก็คือปุ่มคีย์ลัดที่เอาไว้ crop sensor ค่ะคืออันนี้มันเป็นเลนส์ full frame ถูกไหมแต่เราสามารถใช้คีย์ลัดในการทำให้มันครอปภาพเข้าไปได้อย่างอันนี้กิฟใช้เลนส์35มิลอยู่ถูกไหมคะอารมณ์แบบถ่ายมุมกว้างแล้วมันกว้างไปหน่อยก็กดครอปปุ๊บมันก็จะมุมกล้องแคบลงให้เราแล้วก็จะเหมือนกิฟมีเลนส์50มิลอีกตัวหนึ่งโดยที่คุณภาพวิดีโอก็ยังเหมือนเดิมกิฟรู้สึกว่ามันสะดวกมากมันไม่เหมือน50มิลเป๊ะๆหรอกแต่ว่ามันก็พอถูถ่ายวิธีตั้งก็คือไปที่ Setup เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ไป Dial Customize Custom Key Dial Set มันจะมีอยู่ปุ่มหนึ่งที่มันว่างคือปุ่มนี้ปุ่มด้านล่างนี้กิฟจะตั้งไว้เป็น APS-C/full frame อีกอย่างนึงที่กิฟชอบมากและดีใจที่มันมีก็คือปุ่ม Quick Switch ด้านบนอันนี้ค่ะที่มันสามารถสวิชได้ระหว่างโหมดถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโอเราสามารถเลือกได้ว่าเวลาที่เราสวิชโหมดเนี่ยค่าอะไรบ้างที่มันจะต้องเปลี่ยนค่าอะไรบ้างที่มันจะเหมือนเดิมกล้อง A7C ตัวเก่ามันไม่มี Quick Switch ใช่ไหมแล้วทุกครั้งเวลาที่กิฟจะเปลี่ยนจากถ่ายรูปเป็นถ่ายวิดีโอเนี่ยก็คือปวดหัวมากเพราะว่าต้องไปนั่งเปลี่ยนค่าพวกนั้นอะทีละตัวเปลี่ยน Shutter Speed เปลี่ยน Picture Profile เปลี่ยนอะไรแบบก็เลยชอบโหมดนี้มากยังอยู่หน้าเมนูเดิมค่ะไปที่ Different Set for Still and Movie กดโอเคอันไหนที่มันติ๊กถูกเนี่ยคืออันที่มันจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เราสวิตช์กิฟก็เลือกไว้มี Shutter Speed ISO Metering Mode White Balance แล้วก็ Picture Profile กิฟเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้กล้องเป็นประจำเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโหนี่มันอะไรมากมายมันเยอะแยะไปหมดเลยกิฟเข้าใจมากเพราะว่าช่วงแรกกิฟก็รู้สึกอย่างนั้นหรือแม้แต่ตอนเนี้ยก็ยังพลาดบ่อยอยู่แต่ไม่เป็นไรค่ะเราค่อยๆเรียนรู้กันไปได้เราใช้บ่อยๆเดี๋ยวเราก็เก่งขึ้นเนาะอันนี้จบแล้วพาร์ทตั้งค่ากล้องสเต็ปต่อไปก็คือเอาไปถ่ายและสเต็ปต่อไปคือเอามาย้อมสีเรื่องย้อมสีวิดีโอเนี่ยกิฟเคยทำคลิปไว้แล้ว2ตัวพูดตามตรงก็คือทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ต่างจากตอนนั้นมากนักในเชิงวิธีการนะคะแต่ถ้าใครอยากได้เวอร์ชันอัปเดตก็เม้นบอกกันได้เดี๋ยวไว้จะทำคลิปมาให้วันนี้ก็ต้องขอบคุณร้านซูมคาเมล่าร้านกล้องสีชมพูนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาวันนี้ก็ไม่เรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า